ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VU Student Talk ค่ะรายการที่จะตามติดกิจกรรมต่างๆในรั้วมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองครับค่ะวันนี้อยู่กับติต่างนะคะและก่อนครับผมต้องบอกว่าวันนี้คุณติต่างแต่งตัวแน่นแปลกๆนะครับมันแน่นแปลกๆอะไรอะไรที่เรียกว่าแน่นนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตรงไหนคะโอเควันนี้แต่งตัวแบบนี้มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับค่ะวันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะได้มีการจัดงาน VU Band and Singing Contest ครั้งที่22แล้วค่ะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นงานที่มีคุณภาพแน่ๆนะครับว่าจัดถึง22ปีแล้วนะครับเป็นผลงานของชมรมดนตรีสากลครับขับร้องและประสานเสียงครับผมค่ะก่อนคะตอนนี้บรรยากาศภายในงานเป็นไงบ้างเนี่ยเข้มข้นมากๆนะฮะว่าตอนนี้เหลือแค่10เดี่ยวและ5วงนะฮะไม่ว่าจะเป็นวงกลมนะฮะวงรีเมื่อกี้วงแหวนรอบนอกก็เข้ารอบไปเมื่อกี้ฮะแต่ว่ามันน่าจะคนละวงกันเนาะไม่ใช่เหรอวงของกรแต่ว่าน่าจะอยู่แถวร้านหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยคิดกันได้วันเลยโอเคครับผมโอเคตอนนี้เราไปดูภาพบรรยากาศในรอบออดิชั่นกันก่อนดีกว่าเนาะโอ้นะต้องก่อนว่าออเดิร์ฟนิดนึงก่อนที่ไปดูรอบไฟนอลใช่ไหมครับโอเคค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะไปเลยค่ะมันทำใจไม่ให้หันไปดูยากมากเลยคุณกรสนุกจริงๆนะฮะมันเด็ดเผ็ดแซ่บมันทุกอย่างเลยครบรสแบบว่าอูมามิมากๆเขาบอกว่าชิตะแปลว่าอร่อยอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะฮะวันนี้สนุกมากๆและนี่เหลืออีก5วงครับที่อยู่ในรอบไฟนอลของเรานะฮะและนี่คือวงแรกเนาะที่กำลังเตรียมตัวนะฮะเพื่อจะออดิชั่นนั่นเองแต่ว่าแบบขอตัวไปดูดีกว่าแต่ไม่อยากแบบพลาดเลยแม้แต่ช็อตเดียวงั้นเราไปดูแล้วเธอก็ไปสิ่งที่จริงนี้เราพบกันไม่นานเกือบสัปดาห์